สวัสดีค่ะแม่ปลาค่ะวันนี้จะมาพาทำกล้องจากผ้าสักหลาดค่ะน่ารักมุ้งมิ้งนะคะสามารถทำเป็นพวงกุญแจได้ด้วยอันนี้ได้ไอเดียมาจากแอป Pinterest เหมือนเดิมค่ะวิธีทำไม่ยากเดี๋ยวเราไปดูกันเลย